สวัสดีครับวิชาการสร้าง Augmented Reality หรือ AR บทการจัดการ AR Environment ประเภท Markerless AR Markerless หมายถึงการใช้งาน AR โดยปราศจาก Marker นั่นเองการจัดแสดง 3D ลงในสภาพแวดล้อมโดยที่ไม่ต้องอาศัย Marker วิธีการคือการใช้อัลกอริทึมในการมองดูรอบๆตัวว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วนำเอา 3D Object หรือ AR Object ลงไปวางในตำแหน่งที่จัดไว้ในรอบๆตัวถือเป็น AR Environment สภาพแวดล้อมที่ต้องมีให้ตรวจจับลักษณะของสภาพแวดล้อมที่AR ทำการตรวจจับนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่จะต้องมีรูปแบบคล้ายๆกันกับการจับของตัวมาร์กเกอร์ลักษณะของการจับคล้ายๆกับตัวมาร์กเกอร์นั้นก็คือจะต้องมีรูปทรงนะครับหรือว่ารอบๆนั้นจะต้องมีลักษณะที่แตกต่างกันให้จับในการวางทิศเหนือใต้ออกตกในการดูว่าเราใช้ Mobile Device ส่องไปในทิศทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลักษณะของ AR Environment จะเข้ามาแทนที่ตัว AR Marker เท่านั้นนะครับในส่วนของตัวอื่นๆนั้นลักษณะการทำงานย่อมคล้ายกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าตัว 3D Animation ต่างๆที่จะนำมาแสดงนั้นจะไม่ยึดติดไปกับตัว AR Marker แต่จะยึดติดไปกับตัว AR Environment นะครับซึ่งในส่วนของตัว AR Environment เองนะครับมันจะทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับซึ่งการปรับเปลี่ยนนั้นนะครับเราก็ขึ้นอยู่กับตัวรายละเอียดต่างๆที่อยู่รายรอบนะครับว่าเราจะนำเอาสิ่งที่เป็น AR Object นั้นไปวางลงบนตัวพื้นที่ผิวตรงจุดใดจุดหนึ่งนั้นอย่างไรนะครับลักษณะของอัลกอริทึมในการหารายละเอียดต่างๆนะครับยังคงมีลักษณะใกล้เคียงกันกับตัว AR Marker ซึ่งในเป็นลักษณะของ AR Marker ในเจเนอเรชันที่2ก็คือเป็นรูปภาพนั่นเองนะครับลักษณะของการสแกนพื้นที่นะครับมีการใส่สโลปนะครับมีการใส่ความลึกลงไปนะครับให้ดูให้เห็นถึงความลึกและจากนั้นค่อยจึงเอาไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับซึ่งในการจัดการ environment นะครับเรื่องของเลเยอร์นะครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่นนะครับการใช้งานกล้องนะครับที่มีความละเอียดพอสมควรนะครับเพื่อที่จะตรวจจับตัวความแตกต่างกันระหว่าง environment ที่อยู่รอบๆนะครับหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆลักษณะการวางพื้นผิวต่างๆนะครับตัวนั้นกล้องก็จะมีความสำคัญแล้วก็ในส่วนของเข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จำเป็นเหมือนกันนะครับว่ามันจะต้องตรวจจับได้ว่าทิศไหนนะครับตอนนี้ตัว device กำลังหันไปอยู่ทิศไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของ GPS นะครับเพื่อประกอบการใช้งานเนี่ยนะครับ GPS เนี่ยจะมีความสำคัญที่จะนำมาประกอบการใช้งานเนี่ยในรูปแบบของตัวการใช้งาน AR ที่อยู่นอกสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือว่ากลางแจ้งนั่นเองนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัว GPS นะครับจะรับสัญญาณจากทางตัว Satellite นะครับดาวเทียมนะครับก็คือพอ GPS รับสัญญาณมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นสัญญาณคล็อกนะครับก็คือมันจะทำการตรวจจับว่ามีความแตกต่างกันของเวลานะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับมันอย่างน้อยที่สุดนะครับมันจะต้องหาดาวเทียมที่ให้สัญญาณตัวนี้ได้อย่างน้อยที่สุด3ดวงด้วยกันถึงจะระบุตำแหน่งโดยคร่าวๆได้นะครับแต่โดยปกตินะครับก็จะมีมากกว่านั้นนะครับแต่คือนะครับในการใช้นะครับการจัดการนะครับตัว AI environment นั้นจึงต้องประกอบด้วยทั้งเรื่องของกล้องเรื่องของเข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ในส่วนของ GPS นะครับในลักษณะของภาพที่แสดงในสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นภาพที่แสดงนะครับ 3D animation นะครับซึ่ง 3D animation นั้นใส่ 3D animation ลงไปท่านจะเห็นว่าในภาพซ้ายมือนะครับก็คือเป็น 3D animation ซึ่งแสดงอยู่บนแถบซึ่งเขาเรียกว่าเป็น ground base for นะครับก็คือตัว 3D นี้ก็จะวางอยู่ตรงนั้นแต่ว่าพอเรานำมาซ้อนทับกันกับตัว environment นะครับจะสังเกตได้ว่าตัว3D animation นั้นนะครับก็จะมีลักษณะ
คล้ายกันกับการวางลงไปบนพื้นนะครับคล้ายกับวางบนพื้นเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีเส้นนำสายตาท่านจะเห็นว่าเป็นดอกไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นเส้นนำสายตาไปโดยที่ถ้าหากว่าเรานำเส้นนำสายตาตัวนี้ออกไปนะครับแล้วเราก็จะคงเหลือไว้แต่ว่าสภาพแวดล้อมรอบๆและก็พื้นนะครับก็จะเห็นว่าจะมีให้ความรู้สึกว่าตัว3D Object นะครับหรือว่าตัว AR Object นั้นมันวางอยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีมาร์กเกอร์แต่อย่างใดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้นะครับการหลอกตานะครับการใช้เส้นนำสายตามาใช้ประยุกต์ในเรื่องของการจัดการ AR environment นะครับในส่วนตรงนี้นะครับในการใช้อุปกรณ์นะครับในการใช้อุปกรณ์ AR Markerless นะครับค่อนข้างที่จะมีการใช้งานนะครับแบ่งออกเป็น2ค่ายใหญ่ๆเลยนะครับก็คือค่ายของตัว AR Kit นะครับแล้วก็ AR Core นะครับในภาพท่านก็จะเห็นได้ว่าตัว AR Kit ก็จะเป็น iPhone นะครับแล้วก็ AR Core ก็จะเป็นในฝั่งของ Android ทั้งหมดนะครับแต่ว่านะครับผมต้องเรียนก่อนว่าตัว Mobile Device นะครับที่จะใช้งาน AR Kit หรือ AR Core นั้นนะครับใช้จำกัดรุ่นนะครับก็คือไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกรุ่นไปนะครับก็จะมีบางรุ่นเท่านั้นที่จะใช้ได้นะครับในเรื่องของการใช้ AR Markerless นะครับตัวรุ่นนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งจริงๆแล้วในความหมายก็คือตัวรุ่นที่ออกมาของโทรศัพท์นะครับไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นของตัว Android นะครับบางครั้งนะครับเมื่อก่อนนี้เราจะใช้ว่าถ้าหากว่าจะใช้แอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่งเราอาจจะใช้ Android เวอร์ชันนี้ขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ในส่วนของตัวการใช้แอปพลิเคชันซึ่งเป็น AR Markerless นะฮะมันก็จะระบุรุ่นลงไปเลยนะครับในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็น Android เวอร์ชันเดียวกันก็ยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้ถ้าหากว่ารุ่นไม่ตรงนะครับบางทีรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละชิปก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นแล้วในการที่เราจะนำมาใช้งานประกอบกับการใช้ AR Markerless นั้นจำเป็นจะต้องดูที่รุ่นด้วยนะครับว่ารุ่นนั้นนะครับในแต่ละรุ่นนั้นมีการซัพพอร์ตนะครับกับตัว AR Markerless ไหมนะครับก็คือถ้าหากเป็น iPhone นะครับก็ดูว่าซัพพอร์ตกับตัว AR Kit ไหมนะครับตัว AR Core ก็จะต้องดูว่าซัพพอร์ตกับตัว Android หรือว่ารุ่นนั้นหรือเปล่านะครับก็จะต้องดูด้วยนะครับก็จะแบ่งเป็น2ค่ายใหญ่ๆนะครับซึ่งตัว AR Kit เองนะครับก็adapt นะครับปรับมาจากตัวซอฟต์แวร์นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้มีชื่อว่านะครับ Metalio Creator นะครับก็คือบริษัทนี้ก็Apple ก็ได้ซื้อบริษัทนี้แล้วก็นำมาใช้งานเป็นลักษณะของพัฒนาบน iOS อย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัว AR Core ก็เป็นของ Google ซึ่งพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีลักษณะนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าลักษณะของการตรวจจับนะครับอัลกอริทึมในการตรวจจับตัวมาร์กเกอร์นะครับหรือว่า environment รอบๆตัวนะครับมันก็จะมีลักษณะของการตรวจจับที่เป็นสีนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการจับเส้นนะครับก็มีรายละเอียดของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับอย่างเช่นนะครับในรูปก็จะมีลักษณะของการตรวจจับเป็นเส้นเป็นจุดนะครับว่าส่วนไหนนะครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับส่วนที่เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับพื้นที่โล่งๆมันจะไม่มีการใส่จุดมาร์กเกอร์ลงไปนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ตัวโมบายหรือว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยได้รับรู้ว่าส่วนไหนบ้างนะครับที่เป็นส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับสามารถที่จะวางสิ่งของลงไปได้หรือว่าตรงไหนที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดนะครับเป็นจุดที่มีสิ่งของวางอยู่หรือว่าเป็นจุดที่มีรายละเอียดอยู่นะครับเมื่อวางตัว 3D ลงไปแล้วจะต้องบังจุดเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วตัวอัลกอริทึมเองก็จะเป็นลักษณะการใช้งานลักษณะแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับทั้งตัว AR Kit แล้วก็ตัว AR Core เองนะครับหรือลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ
ในสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานนะครับ AR Markerless ที่ใช้บน Android นะครับหรือที่เราเรียกว่าตัว AR Core Plugin นั่นเองนะครับใน AR Core Plugin นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับในรูปตัวนี้นะครับในรูปด้านบนด้านซ้ายนะครับจะเห็นว่าเป็น 3D Object นะครับวางอยู่บนโต๊ะนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในครั้งแรกสุดนะครับมันก็จะมีเบสมาวางลงเป็นเบสก่อนนะครับแล้วก็ทำการวางสิ่งของลงไปนะครับเพราะนั้นต้องการระบุเบสไว้นะครับจะเป็นพื้นฐานในการวางของ AR Markerless นะครับอย่างเช่นด้านขวาล่างนะครับเป็นรูปของการวางตัวหุ่นยนต์นะครับตัว Android ลงไปบนโต๊ะนะครับซึ่งการวางหุ่นยนต์ตัว Droid ลงไปบนโต๊ะเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของเส้นเบสวางไว้ในสภาพแวดล้อมที่บอกคิดว่ามันว่างนะครับก็คือสแกนไปแล้วนะครับตรงนี้บริเวณนี้แถวนี้มันว่างเพราะนั้นแล้วเขาก็ตัวอัลกอริทึมก็จะตรวจจับได้แล้วก็จะวางสิ่งของลงไปได้ว่าตรงนี้มันว่างถ้าหากตรงนี้มันไม่ว่างหรือว่ามันมีระดับที่แตกต่างกันนะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของ AR Markerless ของ iOS นะครับซึ่งก็คือกับปลั๊กอินที่ชื่อว่า AR Kit นั่นเองนะครับ AR Kit ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือท่านจะเห็นว่าลักษณะของการวางด้านซ้ายบนเห็นไหมครับก็จะมีลักษณะของการวางลงไปบนเพลนหรือว่าเพลทที่มันวางวัตถุสิ่งของลงไปก่อนจะเห็นว่ามีจุดไข่ปลาอยู่เล็กๆใช่ไหมครับเราก็จะวางสิ่งของลงไปนะครับและถ้าหากว่าเราทำการขยับลงไปนะครับบางส่วนนะครับก็จะสามารถที่จะเห็นได้ว่ามันหลุดออกไปนอกเฟรมนะครับตัวที่หลุดออกไปนอกเฟรมนั้นก็จะดูแล้วก็จะไม่สมจริงนะครับดูแล้วจะไม่สมจริงอย่างเช่นตัวรถที่อยู่ทางด้านขวาสุดนะครับก็จะไปติดอยู่กับตัวฝาผนังอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้ก็จะไม่เหมือนจริงนะครับเพราะนั้นแล้วการใช้งาน AR Markerless นะครับในส่วนของทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับก็คือจะต้องใช้ระบุในเรื่องของเบสฐานลงไปก่อนนะครับยิ่งมีตัว environment ที่มีรายละเอียดเยอะๆยิ่งดีนะครับแล้วก็นะครับด้านขวามือนะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ตัวที่เราใช้นะครับตัว AR Kit ลงไปนะครับเพื่อที่จะใช้งานเป็น Markerless นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนี่นะครับก็คือตัวนี้เราจะใช้ในกรณีถึงของที่ว่าเราเดินไปรอบๆนะครับก็คือเราเดินผ่านออกไปจากมาร์เกอร์แล้วก็ยังสามารถที่จะตรวจจับได้อยู่อันนั้นก็เป็นลักษณะของ Markerless แบบหนึ่งแต่ว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆเราจะใช้งานมาร์เกอร์ก่อนจากนั้นเวลาเมื่อเราเดินผ่านไปเรื่อยๆมันจะใช้เป็น Markerless แทนนะครับอย่างนี้ก็คือเป็นลูกผสมนะครับระหว่างตัว Marker กับ Markerless นั่นเองนะครับ